ไม่โดนใครหาเรื่องใช่ไหมสำหรับพี่น้องรถลากที่ตายไปฉันเตรียมเงินชดเชยให้ครอบครัวพวกเขาแล้วถึงเปลี่ยนแปลงไม่ได้แต่ดีกว่าไม่ได้อะไรแล้วนักข่าวพวกนั้นพวกเขารับสินบนไม่มีใครตีพิมพ์ความจริงเขียนไปก็ไม่กล้าลงเข้าใจครับไปหาที่ดื่มกันเถอะฉันก็อึดอัดเหมือนกันคุณซนคุณซนวันนี้คุณทำให้ผมแปลกใจมากคนอย่างผมทำงานสกปรกมันก็ปกติมันเป็นหน้าที่แล้วคุณล่ะทุกวันนี้ยืนหยัดเพื่อความถูกต้องพอถึงตอนสำคัญกลับทำพลาดผมคิดว่าวันนี้ในงานคุณจะเรียกร้องเพื่อประเทศและประชาชนสนุกไหมที่ได้เช็ดก้นให้ท่านคังแล้วก็นายเมื่อก่อนฉันก็เหมือนนายมีความมุ่งมั่นมีความเป็นธรรมแต่พอผ่านเรื่องมากมายฉันก็เติบโตไม่ต้องเดือดร้อนต่อไปนายก็เหมือนกันรักษาตัวด้วยครับใช่นะครับมาเมื่อวันก่อนอาหารอร่อยดีนะครับอยากได้อะไรก็บอกอาจารย์ผมไม่เข้าใจทำไมคนดีถึงไม่ได้ดีทำไมครับโบราณว่าไว้คนชั่วฆ่าคนถูกยกย่องคนดีซ่อมสะพานไม่เหลือศพทุกยุคก็เป็นแบบนี้นี่แหละพวกเขาลืมเจตจำนงของท่านจงสารไปแล้วหรือว่าคำสัญญาเป็นเรื่องเหลวไหลแค่พูดไปเรื่อยเปื่อยบางคนเข้ามาเพื่อจะเปลี่ยนแปลงประเทศบางคนแค่เพื่อตำแหน่งและเงินทองเรียกร้องจากใครไม่ได้แค่ยึดปณิธานทำหน้าที่ให้ดีท่านได้ทำตามปณิธานแล้วเหรอผลลัพธ์แบบนี้ท่านพอใจเหรอฉันไม่พอใจหรอกไม่พอใจหรอกคุณส่งสัญญากับฉันบอกว่าคดีนี้ต้องส่งมอบให้ท่านเจียงให้ได้ท่านเจียงจะต้องตำหนิคนที่สมควรโดนรวมถึงครอบครัวของเขาด้วยเงินปลอมจะไม่ปรากฏที่เซี่ยงไฮ้อีกฟินดิบก็จะถูกทำลายแบบลับๆฉันรู้ว่าทั้งหมดนี่ไม่พอแต่ว่าทั้งหมดที่พวกเราทำไม่ถือว่าสูญเปล่าทั้งหมดหรอกนะคนคิดว่าตำแหน่งฉันสูงส่งทำได้ทุกอย่างแต่ความจริงแล้วมีหลายเรื่องที่ฉันทำไม่ได้ท่านชีเช่าบอกว่าลำบากตรากตรำไม่ดับศรัทธา
ค่อยเป็นค่อยไปต่อให้เป็นท่านจงซานช่วงแรกที่ปฏิวัติก็ยังประนีประนอมมาก นับประสาอะไรกับพวกเรา ผมประนีประนอมได้แล้วก็ทนได้ แค่กลัวว่า จะกลายเป็นความเคยชินและเป็นเหมือนกับลินเฉียวซง ไม่หรอกนายไม่เหมือนเขา เขาเคยมีความมุ่งมั่น มีปณิธานมีอุดม ฉันบ กา อ ร ก ณ์ ว่าไม่ไง เชื่อฉันรั่วไหล ลืมเรื่องนี้ซะแล้วจงมองไปข้างหน้า ดีไหม ขอแค่ไม่ยอมแพ้จะต้องเป็นทุกอย่างได้นะ พวกเราต้องจัดการประตูที่มืดมิดบานนี้คนที่เรารัก ลูกหลานของเรา คนรุ่นต่อๆไป ถึงจะได้เห็นแสงสว่างที่แท้จริงมองฉัน เชื่อใจฉัน ต้องไม่ลืมปณิธาน ไม่ลืมครับ พูดถึงปณิธานแรกของนายอีกทีสิ ตอบแทนบ้านเมือง พูดอีกรอบ ตอบแทนบ้านเมือง ตอบแทนบ้านเมือง สลักสี่พยางค์นี้ลงไปในกระดูกไหลอยู่ในเลือดถ้านายทำฉันผิดหวัง ฉันจะจัดการนายเอง ครับ จำได้นะ จำได้ครับ ตั้งแต่วันนี้ไปเว่ยรั่วไหล คือสิทธิ์คนสุดท้ายของฉัน ฉันเป็นทั้งอาจารย์ และผู้ค้ำประกันทางการเมืองของเขา รั่วไหลจำขึ้นใจไว้แล้ว วันหน้าจะพยายาม ไม่ทำให้ผิดหวังครับ ดี ขอบคุณค่ะ 古道边，芳草碧连天。晚风拂柳笛声残，夕阳山外山。天之涯，地之角，
别冒汗。 ไม่เป็นไร ไม่ต้องกลัว พี่เปียว เปิดสิ ออกไป ครับ เข้าไปสิ พี่ใหญ่อยู่ข้างใน นั่งสิ มา มอมแมมไปหน่อย อย่าร้องไห้สิ ผมก็ยังอยู่ดีนี่ 3 ปี 5 ปีก็ได้ออกแล้ว 3 ปี 5 ปีเหรอ ชีวิตหนึ่งจะมีได้สักกี่ครั้ง คุณทุ่มเทให้พวกเขา แต่ดูพวกเขาสิ เกิดเรื่องให้คุณแบกคนเดียว นี่มันไม่ใช่คน ไอ้พวกสัตว์เลว โถเอ้ย อย่าทำแบบนี้สิ คุณไม่เข้าใจ แค่ออกรับแทน เป็นพวกเดียวกัน ออกไปถึงจะได้งานใหญ่ จริงๆนะ คิดหรือว่าออกไปแล้วยังจะได้งานใหญ่ ตลกแล้ว เอานี่ เอามาให้ผมเลย ขอดูหน่อยสิ นั่งดีๆ ยังร้อนอยู่กินน้ำแกงก่อน เร็วอย่ามัวแต่ถือ กินตอนร้อนๆ หรือไม่ คุณก็อย่ารอผมเลย หาคนดีๆแต่งงานไปเถอะ อย่าหาคนที่ชอบ เล่นปืน มันน่าเบื่อ คุณจะทิ้งฉันอีกแล้ว วันนี้ขอพูดชัดๆเลย ไม่มีทาง คุณเคยสัญญากับฉันว่าป้ายสุสานจะมีชื่อฉัน ผมก็แค่ล้อเล่น ว่าเป็นภรรยาของเหลียนเฉียวซง คุณสัญญาเองนะ ชีวิตฉันไม่แค่2 เรื่อง เรื่องแรก ตามหาพี่ชาย เรื่องที่2 คือแต่งงานกับคุณ
3 ปี 5 ปี ฉันจะรอให้คุณออกมาอย่างวีรบุรุษ ทำไมคุณโง่ขนาดนี้ ผมไม่คู่ควร ไม่คู่ควร ธนาคารกลางจีน สวัสดีครับ ครับสักครู่นะครับ สวัสดี ผมต้องการฝากของ ได้ครับ รอสักครู่นะครับ ช่วยเซ็นชื่อตรงนี้กับตรงนี้นะครับ เฉิงฉานเปิด ลงรถ เร็วลงรถ เร็วเข้า เห็นว่ามีคนจ่ายหนักคุ้มกันเราออกมา เป็นนายเองเหรอ ขอโทษนะพี่เหาพวกพี่น้องเอาชีวิตมาทิ้ง ตำแหน่งก็ไม่เหลือ ที่ไหนมีชีวิตที่นั่นย่อมมีความหวัง ไม่กี่คนที่รอดมาได้ นับว่าโชคดี เรื่องนี้ไม่โทษนาย ต้องโทษสังคมที่โหดร้ายนี่ ฉันก็เพิ่งจะเข้าใจว่าทำไมที่บ้านเกิดนาย ถึงเข้ากองทัพแดงยังไม่กลัวตาย ผมขอรับรองกับทุกคน ว่าทีมสืบสวนของเราสะอาดหมดจด สถานีตำรวจเราตั้งใจทำงาน ดูแลความปลอดภัยของประชาชน นอกจากหัวหน้าลิ้นแล้ว คนอื่นล้วนเป็นอาชญากรผลิตเงินปลอมฆ่าได้เลย ปกติพวกเขาจะแฝงตัวเป็นคนลากรถ ก็เพื่อกระจายเงินปลอมไปทั่วยังไงล่ะครับ คุณเซิน มาแล้วเหรอ คุณมาได้ไง มาเมื่อไหร่ เพิ่งมา สักชามไหม ครับ เท่าแก่คะเกี๊ยวน้ำอีกชามค่ะ ทำไม ยังอารมณ์ไม่ดีอยู่อีกเหรอ ไม่เป็นไร ต่อไปจะยิ่งแย่ เดี๋ยวก็ชินเอง นี่อะไรครับ ตำราแพทย์ ตำราแพทย์เหรอ ฉันคิดว่า ตอนนี้คุณน่าจะต้องการมัน ว่าด้วยทุน ท
ที่คุณต้องมารู้สึกเจ็บปวด และท้อแท้ เพราะประเทศของเรากำลังป่วย หนังสือนี่คือใบสั่งยา ทุกครั้งที่ฉันเจอปัญหา สิ้นหวังกับสถานการณ์ปัจจุบัน ก็จะเปิดอ่านสักหน่อย คุณลองดูก็ได้นะ ถ้ามีอะไรไม่เข้าใจก็ถามฉันได้ อย่าบอกพี่ฉันเด็ดขาดนะ เธอพับนี่ทำไมอะ คนตายที่โรงงานเยอะขนาดนั้น ก็ต้องทำอะไรหน่อยสิเงินจริงเราให้ไม่ได้ ทองกระดาษเนี่ย ถือเป็นน้ำใจแล้วกัน นายกับคุณเซินเป็นยังไงบ้าง เราไม่ได้เป็นอะไรกัน แค่เพื่อนนะ ไม่คิดแต่งกับเธอเหรอ บอกแล้วไงว่าเพื่อนกัน แต่งอะไรแล้ว ถ้างั้นก็กลับบ้านกับฉันสิ เธอจะกลับเหรอ ไปด้วยกันไงพ่อคิดถึงนายมาก พูดถึงตลอดเวลา ฉันฟังจนหูจะด้านแล้ว ถ้าอยากกลับก็กลับ ฉันยังมีเรื่องต้องท เสี่ยงไฮ้อันตรายเกินไป จะเพิ่งมาไม่กี่วัน รถยนต์ระเบิด ยิงกันในโรงงาน ถ้าไม่กลับนายจะตายเอาได้นะ ำฉันเต็มใจ โกกุใจนายตั้งใจดี แต่นายไม่เหมาะจะดิ้นรนในเมืองใหญ่ เธอเหมาะเหรอ ฉันก็ไม่เหมาะเหมือนกัน เมื่อก่อนฉันคิดว่าเซี่ยงไฮ้ดีมาก เงินเยอะ คนน้อย แต่ยิ่งอยู่ฉันยิ่งรู้สึกแปลก แปลกยังไง ๆ คิดดูสิ วันนั้นคนลากรถตายยังไง ทำไมถึงตาย แต่ในข่าวบอกว่า พวกเขาเป็นอาชญากร วันนั้นนายก็เห็น มีคนใหญ่คนโตอยู่ตั้งเยอะแยะ แต่ข่าวไม่พูดถึงเลยอะโกกุใจไหนว่าที่แห่งหนึ่ง ทั้งเบื้องบนเบื้องล่างแต่ก็พูดโกหกตาใสกันหมด น่ากลัวมากจริงๆ ถึงบ้านเราจะยากจน แต่คนจิตใจดี อยู่อย่างสบายใจ ที่จริงฉันไม่ได้กลัวนายตายหรอก ฉันกลัวว่าถ้านายอยู่นานไป จะกลายเป็นเหมือนพวกเขา ฉันไม่เป็นหรอก นายทิ้งงานไม่ลงหรืออะไร ไม่ง่ายกว่าจะเข้าทำงานได้ เพื่อยืนอย่างมั่นคง กลับบ้านเกิดไป ฉันจะทำอะไรล่ะ ซิงกัวก็มีธนา นั่น คา เป็ ร นของคอมมิวนิสต์ คอมมิวนิสต์แล้วยังไง มีความแค้นกับนายเหรอ ผู้ได้ทำเงินปลอม ค้าฝิ่นเหรอฆ่าคนบริสุทธิ์เหรอ นายรู้ไหมแค่หมู่บ้านเรา เขาร่วมกองทัพแดงตั้งเท่าไหร่แล้ว ไม่ต้องพูดแล้ว ฉันไม่กลับไปหรอก แต่จะจากคุณเสินไม่ได้สินะ เธอจบได้หรือยัง ไม่ต้องยุ่งเรื่องฉันอีก ดูแลตัวเองให้ดี จะกลับวันไหนก็บอก จะซื้อตั๋วให้ นายไม่ไปฉันก็ไม่ไป ว่าด้วยทุน
ำนั้นมีเพียงจุดประสงค์เดียว คือเพิ่มมูลค่าของตัวเอง สร้างมูลค่าส่วนเกิน โดยใช้สิ่งที่ตัวเองมี คือปัจจัยการผลิต และทุนเพื่อดูดซับแรงงานส่วนเกิน ทุนคือแรงงานที่ตาย มันเหมือนผีดูดเลือด ชีวิตของมันขึ้นอยู่กับแรงงานที่มีชีวิต ยิ่งดูดซับแรงงานมากเท่าไหร่ มันจะยิ่งแข็งแกร่งขึ้นเท่านั้น ตั้งท่าให้ดีกางขาออกจากกันให้เท่าแนวหัวไหล่ ตอนจับปืนง่ามนิ้วต้องกระชับ แนบกับด้ามปืน นิ้วชี้ข้อแรก เหนี่ยวไกปืนไปทาง3 นาฬิกา เล็งเป้า ยิง แรงขนาดนี้เลย ไม่เป็นไร เดี๋ยวก็ชินมาสบายๆนะ เหมือนเมื่อกี้ กดศูนย์ถ่วงให้ต่ำ มองตรงไปข้างหน้า หายใจนิ่งๆ เส้นตรงที่3 นาฬิกา เล็งเป้า เล็งไปที่เป้าหมายยิง โอ้ขอโทษ โทษที ไม่เป็นไร คิดซะว่ามันเป็นศัตรูของคุณ เตรียมพร้อม ยิง เยี่ยมมาก หนังสือที่คุณให้มา ผมอ่านแล้วครับ เป็นไงบ้างคะ อ่านไม่เข้าใจ หรือว่าติดที่ตรงไหนหรือเปล่าคะ เข้าใจมันก็เข้าใจ แค่ยังยึดติดกับความหวัง ความหวังเหรอ ท่านจงซานเป็นห่วงประเทศกับผู้คน เพื่อช่วยประเทศชาติก็ต่อสู้ไม่หยุด จนถึงช่วงสุดท้ายของชีวิต หลายวันก่อน เหตุการณ์ที่คุณได้พบเจอ ยังพิสูจน์ไม่ได้อีกเหรอคะ ว่าความมุ่งมั่นของคุณกับพี่มันไร้สาระเพราะคุณเคยคิดว่าจะเปลี่ยนแปลงได้ แต่สุดท้ายแล้ว คนที่ถูกเปลี่ยนแปลง ก็มีแต่ตัวคุณเอง เรื่องที่พรรคชาตินิยมทำไม่ได้ พวกคุณทำได้เหรอ ฉันเชื่อว่าต้องได้แน่ ฉันยินดีใช้ชีวิตอันแสนสั้นพิสูจน์ค่ะ แม้จะต้องตายน่ะเหรอ ใช่ค่ะ เหมือนกับพี่ชายของคุณ ฉันเข้าร่วมคอมมิวนิสต์ตอนอยู่เยอรมนี กลับมาเซี่ยงไฮ้ก็เข้าองค์กร ทีแรกไม่เข้าใจว่าปฏิวัติคืออะไร ชอบปฏิบัติการคนเดียว จนมีครั้งหนึ่งเบื้องบนมอบภารกิจให้ เหมือนกับที่ผ่านมา ฉันทำคนเดียวได้ดี แต่พอต้องถอนกำลัง กองหนุนของศัตรูก็โผล่มาลอบโจมตีฉัน สหายคนหนึ่งช่วยฉันไว้ได้ทัน แต่ต้องสละตัวเอง พวกเราไม่รู้จักกัน แม้แต่ชื่อของเขาฉันเองก็ไม่รู้ แต่ในช่วงที่อันตรายที่สุด เขากลับปกป้องคนแปลกหน้าได้อย่างกล้าหาญฝากความหวังต่อมาที่ฉัน แล้วพลีชีพตัวเอง ฉันเสียใจอยู่นานมากทำใจไม่ได้เลย ฉันรู้สึกติดค้างเขา ติดค้างครอบครัวเขา จนต่อมา ฉันค่อยๆเข้าใจว่า พวกเราทุกคน
ล้วนมีชื่อ เรียกว่าสหาย พวกเรามีบ้านเดียวกัน เรียกว่าองค์กร มีอุดมการณ์ที่เหมือนกัน เพื่อให้มันเป็นจริง เราพยายามด้วยกัน จึงสามัคคีเป็นหนึ่ง ไม่มีแบ่งแยก ตั้งแต่นั้นมา ทุกครั้งที่ปฏิบัติการ ฉันก็คิดว่าอาจจะต้องตาย ถึงไม่เคยกลัวเลย เพราะฉันรู้ว่า ถึงฉันตายก็ไม่สำคัญ ฉันไม่ได้ตัวคนเดียว ข้างหลังฉัน มีสหายนับพันนับหมื่น พวกเขาจะหันไปทางเดียวกับเรา เดินต่อไปอย่างแน่วแน่ เราเชื่อมั่นว่า ประเทศนี้จะรุ่งโรจน์ภายใต้ผู้นำคอมมิวนิสต์ เราเชื่อมั่นว่า คนรุ่นหลังในยุคต่อๆไป จะได้ใช้ชีวิตในโลกที่มีสุข อุดมสมบูรณ์และรุ่งเรือง เด็กทุกคนจะมีการศึกษา ชาวบ้านระดับล่างจะไม่ต้องอดอยาก ทุกคนเท่าเทียมกัน ทุกคนก็มีข้าวกิน เกษตรกรไม่ต้องจ่ายภาษีสูงมากอีกแล้ว คนสามารถผลิตสินค้าส่งขายไปได้ทั่วโลก ทั่วทุกมุมโลกต้องได้ยินภาษาจีน ในสายตาต่างชาติจะไม่ดูถูกหรือว่าถากถาง แต่จะชื่นชมและเลื่อมใส เป็นอุดมการณ์ที่อาจารย์มี อุดมการณ์เป็นจริงได้ด้วยความพยายาม ไม่ใช่แค่ พูดไปลอยๆ 20 มกราคม ปี 1932 ญี่ปุ่น พยายามหันเหความสนใจประชาคมระหว่างประเทศ จากการรุกรานตะวันออกเฉียงเหนือของจีนเมื่อวันที่ 18 กันยายน ในขณะเดียวกันก็วางแผนบุกเซี่ยงไฮ้และยุยงให้ชาวญี่ปุ่นในต่างแดนสร้างสถานการณ์ สงครามกำลังจะปะทุขึ้น ยุบกลุ่มที่ต่อต้านญี่ปุ่น ลงโทษฆาตกรที่ต่อต้านญี่ปุ่น ลงโทษฆาตกรที่ต่อต้านญี่ปุ่น ยุบกลุ่มที่ต่อต้านญี่ปุ่น ยุบกลุ่มที่ต่อต้านญี่ปุ่น ลงโทษฆาตกรให้หนัก ต่อต้านสินค้าญี่ปุ่น ต่อต้านสินค้าญี่ปุ่น เฮ้ย อย่า ทำไมล่ะมาดิ ทำไมล่ะ เอาบ้าเฮ้ย ทำไมล่ะ เป็นไงเป็นไงเจ็บป่ะเจ็บป่ะ เอาเลย อย่าครับไม่เกี่ยวยุ่นเลย ไปมาเลย มาดิ บุกเลยเร็วเร็วเลยข้าเลยแล้วเฮ้ยทำไรผู้ญี่ปุ่นมาเลยมาเลยพี่ตำรวจไปแล้วหยุดหยุดไปยังไงหยุดไปเลย หยุดนะ เข้าไปก่อนเลยเข้าไปเลยดีแล้วใส่ไปธนาคารกลางจีน ถูหนาน ออเตอร์ รีบกลับจากหนานจริงเลยเหรอ สถานการณ์ขับขันช้าไม่ได้ รัฐบาลกลางมีท่าทีกับญี่ปุ่นยังไงบ้าง ไปคุยที่ห้องผมเถ พอ อะ ได้ ข้าราชการกลุ่มหนึ่งมั่นใจว่าญี่ปุ่นจะไม่เปิดศึกในเซี่ยงไฮ้แต่ยอมรับเงื่อนไขที่เสนอทั้งหมด ก็สูญเสียอธิปไตยสิ เกิดเรื่อง 18 เดือน 9
ท่าทีของรัฐบาลไม่น่าแปลกใจ ครั้งนี้ที่ญี่ปุ่น ปั่นเรื่องพระญี่ปุ่นในเซี่ยงไฮ้ก็เพื่อจะเปิดศึกยังไงล่ะที่เสนอเงื่อนไขก็แค่ทำส่งไปอย่างนั้นเองดูที่หนานจริงสิ ทุกคนไม่เอาเวลาไปเตรียมตัวรบ กลับไปถกว่าจะเลี่ยงศึกยังไง มันไม่น่าตลกเหรอ ท่านโต้แย้งอย่างมีเหตุผล แต่กลาโหมแก่พวกนั้นไม่รับฟังเลย บอกว่าเราทำด้านการเงินเรื่องสงครามไม่ต้องยุ่ง อย่าขวางแผนที่วางไว้ครับ ถ้าพวกเขาฟังคำเตือน ก็ไม่เสียตรงเปิดไปหรอกขนาดขุนนางส่งใต้ ยังจะยกทัพขึ้นเหนือเลย แล้วดูพวกเขาสิ พอเตอร์จากสถานการณ์ตอนนี้ ผมว่าให้รีบจัดการเอกสารกับข้อมูลในธนาคารกลาง ถ้าเกิดสงครามจริง ๆ เราย้ายไปที่เขตเช่า ยังฝืนประคองต่อได้ ได้วางใจเถอะ ผมประสานเอง รบกวนด้วยนะครับ ได้ อาจารย์ครับนำครับ กัวไหล บ้านนายอยู่จ๋าเป่ยที่นั่นเป็นที่ตั้งกองทัพจีนที่ 19 อยู่ใกล้เขตเช่าญี่ปุ่นมาก ถ้าสู้กันจริง ๆ ตรงนั้นจะพังก่อน รีบไปเช่าบ้านที่เขตเช่าสักหลังปลอดภัยหน่อย ครับ อดทนไว้ อดทนไว้ มา พาเข้าไป ระวังนะระวังระวังนะระวังระวัง มารับเอก เอาวนเกิดอะไรขึ้น สู้กับพวกยุ่นบนถนนมา พวกมันเยอะตำรวจยังช่วยมันอีกด้วย พวกข้าราชการสู้คนลากรถไม่ได้เลย ป้าโจป้าโจมาฉันเองค่ะ ค่อยๆนะค่อย ผ้าพันแผล ป้าโจเขาแขนหักกับใช้ยานี้ไม่ได้ โถ หรอก ยานี้แพงมากใช้ดีมากเลยนะ ป้าโจป้าโจนี่ยาดิสิดวงครับ เอ้าโถโทษทีหยิบผิดอ่ะรอเดี๋ยวอ๋อเสี่ยวเว้ย ทนหน่อยนะ รอบตัวนายมีแต่คนใหญ่คนโต งั้นข่าวนายก็ไหวที่สุด นี่บอกป้าโจหน่อยสิ พวกญี่ปุ่นชั่วมันจะบุกมานี่อีกไหม มาแน่ครับ ถึงแม้รัฐบาลจะยอมรับเงื่อนไขของญี่ปุ่นทั้งหมด แต่ผมว่าญี่ปุ่นยังจะมา จะทำยังไงดีล่ะตายแน่ ถ้ามันบุกมาบ้านฉันจะทำยังไงล่ะ ช่วงนี้ทุกคนซ่อนตัวก่อนนะครับ ถ้าไม่จำเป็นอย่าออกนอกบ้าน ถ้าพอมีหน่อย ก็ไปหลบที่เขตเช่าเอา เขตเช่าเหรอ แต่ค่าเช่าแพงมากนะ นั่นดิ พวกเราเช่าไว้ที่ไหนล่ะใช่ไหมล้อเล่นหรือเป แล้ว ล่า พวกเราชาวบ้านจะทำยังไงข้าราชการที่หนานจริง รู้จักแต่หลอกเงินชาวบ้านอวยโวโอ้อวดพอช่วงวิกฤตไม่มีประโยชน์เลย ไม่รบแล้วก็คืนเงินมา เอาเงินคืนมาให้หมดเลย ใช่ จะสู้รบกันอีกแล้ว จะมีคนตายอีกแล้ว ชาติล่มข่าวน้ำยังอยู่ แมกไม้เขียวขจีซาบซึ้งซาบซึ้ง ซาบซึ้งน้ำตาริน เกลียดเสียงนกร้องระงม ท่องอีกรอบจ้ะ แต่ว่าหนูจำได้แล้วนะคะ แม่บอกให้ท่องอีกรอบไง อ๋อ ก็ได้ค่ะ ชาติล่มข่าวน้ำยังอ ดัง ยู่ กว่านี้อีก ชาติล่มข่าวน้ำยังอยู่ แมกไม้เขียวขจีซาบซึ้งน้ำตาริน เกลียดเสียงนกร้องระงม การต่อสู้ เหมือนว่าจะเลี่ยงไม่ได้แล้วนะคะ โอกาสสุดท้ายที่จะตอบโต้พวกญี่ปุ่น รัฐบาลรับเงื่อนไขของพวกนั้น แต่ไม่รู้ว่า ญี่ปุ่นจะตอบยังไง นายกเทศมนตรีเหลือเกินจริงๆ คิดไม่ถึงว่าจะขอโทษญี่ปุ่นเองเลย ยกเลิกการกู้ภัยห้ามต่อต้านญี่ปุ่น ต่อไปเซี่ยงไฮ้ไม่ต้องพูดภาษาญี่ปุ่นแทนเหรอ มาจากทางจ๋าเป่ย 李春明，李春明，快走！ไปรีบออกไป เ
ป้าโจลูกจะตายแล้วไม่หมดเลย แล้วสามีเธอล่ะ ไม่หมดแล้ว ไปแล้วเร็ววิ่งเลยออกไปเลย 世界并非如你想象中的大，用一颗心就能感受到它。时间因为及时给出的回答，藏在种子里，去未来开花。不要留我一个人面对整个世界的风沙，我也需要哪怕只是一句温暖的话。铺天盖地黑暗中有风雪交加，我知道不怕，因为追沙成塔。不要有我一个人点燃半个世纪的火花，我也想要哪怕只是一幅小小的画。微暗渺茫阑珊处藏中驶过它，我知道出发是为了有个回之家。世界并非如你想象中复杂，闭上眼看着光，你要相信它，星辰不再白日荒废的繁华，深潜在海底，在夜